หากพูดถึงหนังสือที่สอนให้คนประสบความสำเร็จหลายท่านจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับ Think and Grow Rich ของคุณนโปเลียนฮิลผมเองก็มีโอกาสได้ทำพอดแคสต์ไปในก่อนหน้านี้ครับและในเอพิโซดนี้เราจะมาเจาะลึกกรอบความคิดของความสำเร็จกันเราจะมาหาคำตอบว่าความสำเร็จในชีวิตมันจะต้องมีปัจจัยมันจะต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างหากเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของโชคชะตาทำไมคนที่เคยอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตถึงกลับมายืนหยัดและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ปัจจัยนั้นมันคืออะไรมันจะต้องมีกรอบความคิดแบบไหนวันนี้ครับเราจะมาถอดบทเรียนจากหนังสือ Think and Grow Rich กัน You're ครับ listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเจาะลึกและวิเคราะห์บทเรียนจากหนังสือ Think and Grow Rich ของคุณนโปเลียนฮิลกันอีกรอบก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้ทำหนังสือเล่มนี้ครับและคุณผู้ฟังหลายท่านชอบมากผมเองจึงมั่นใจว่าผมสามารถให้ทีมงานเรียบเรียงข้อวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะเอาไปปรับใช้กับกรอบความคิดของเราเองครับต้องบอกก่อนว่าหนึ่งในบทเรียนที่ผมชอบตอนได้อ่านหนังสือเล่มนี้แรกๆก็คือคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าทำไมเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของความสำเร็จโรงเรียนถึงไม่ได้สอนให้เราตั้งแต่เด็กๆมันจะมีอยู่2เหตุผลครับเหตุผลที่1ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มาสอนเราอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงจุดนั้นและอย่างที่2ครับเรื่องของความสำเร็จและความมั่งคั่งเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้เราจะต้องเป็นคนเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองครับหากเรารอครับจะไม่มีใครมาสอนเราเลยเรื่องของความมั่งคั่งคนคนนั้นจะต้องเดินเข้าหาเองเพราะว่าถ้าหากพูดถึงเรื่องของความมั่งคั่งและเรื่องของความสำเร็จมีแนวโน้มมากที่คุณผู้ฟังจะถูกแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นในปี 1937 หลังจากการวิจัยและสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด 500 คนครับคุณโอลิเวอร์นโปเลียนฮิลเขาทำการสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จยาวนานถึง25 ปีนั่นคือความหลงใหลของเขาคำตอบที่เขาต้องการค้นหาก็คืออะไรคือหลักความสำเร็จและความร่ำรวยเท่านั้นครับแต่เขาต้องใช้เวลาถึง25 ปีในการหาคำตอบที่ลึกซึ้งมากที่สุดแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่ากฎที่คุณนโปเลียนฮิลได้มามันเรียบง่ายมากนี่แหละครับจึงเป็นความมหัศจรรย์ของความสำเร็จเรื่องของความสำเร็จและเรื่องของความมั่งคั่งมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนครับมันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากมันเรียบง่ายจนขนาดที่พวกเราพยายามทำให้มันซับซ้อนไปเองแต่ความเรียบง่ายนี่แหละครับความเรียบง่ายไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆมันจะต้องใช้เวลาเรียนรู้วันแล้ววันเล่าจะต้องทำเป็นปีๆความเรียบง่ายในที่นี้อาจจะหมายถึงการไปล้มเหลวด้วยก็ได้ครับเรามาดูกันว่าบทเรียนหนังสือเล่มนี้ให้อะไรเราไว้บ้างแก่นของบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ครับ8บทเรียนจากหนังสือ Think and Grow Rich ข้อที่1ครับ Thoughts are powerful things ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลังครับคุณผู้ฟังคิดว่าความคิดกำหนดชีวิตเราได้หรือเปล่าคุณผู้ฟังเชื่อประโยคที่ว่าทุกอย่างในชีวิตเกิดขึ้นจากความคิดของเราหรือไม่ความคิดเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นจากตรงนี้คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกไว้ว่าการคิดเอื้อต่อความสำเร็จมากกว่าคุณสมบัติอื่นๆครับไม่ว่าอะไรที่คุณเห็นจะไม่มีทางมีอิทธิพลเท่ากับความคิดของเราอีกแล้วเงินการศึกษาความรู้ความสุขขึ้นอยู่กับความคิดของเราเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ข้อนี้กันคุณนโปเลียนฮิลเขาได้เขียนไว้ว่าคนที่คิดว่าสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จได้เขาก็ก้าวไปสู่เส้นชัยแล้วคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราคิดและเราเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จมันก็เป็นไปได้หมดแล้วสิบางทีมันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นครับสมมุติว่าเรากำลังวิ่งอยู่แล้วในระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยคุณล้มครับหลายท่านอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นต่อคนส่วนใหญ่ไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นต่อคนส่วนใหญ่เคยคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จแต่พอเขาเจอฟีดแบ็กพอเขาเจอความล้มเหลวจริงๆตรงนั้นแหละครับจะเป็นจุดวัดว่าคุณจะเข้าถึงความสำเร็จได้มากขนาดไหนเพราะช่วงเวลานั้นความเชื่อความคิดของเรากำลังถูกสั่นคลอนครับในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าการคิดในตัวเองอาจจะเป็นคำที่กว้างเกินไปนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าการคิดเป็นส่วนประสงค์ของความคิดที่ริเริ่มการคิดว่าเราทำได้มันคือความเต็มใจที่จะชนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือทำในสิ่งที่คุณอยากจะเชี่ยวชาญได้หรือไม่ครับลองตอบตัวเองดูถ้าหากคุณจะต้องเจอกับความล้มเหลวความล้มเหลวอาจจะสอนคุณได้ดีกว่าความสำเร็จความล้มเหลวถือเป็นส่วนที่จำเป็นของกระบวนการเรียนรู้ดังนั้นการคิดและเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอีกที่หนึ่ง
คุณก็จะต้องคิดและเชื่อว่าความล้มเหลวจะเป็นบันไดที่จะทำให้คุณต่อยอดไปสู่ความสำเร็จด้วยความล้มเหลวสอนเราได้ดีครับสอนเราได้ดีมากอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้หรือเปล่าเท่านั้นเองความสำเร็จจะค่อยๆพาคุณไปถึงจุดหมายส่วนความล้มเหลวจะค่อยๆสอนให้คุณรู้จักยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเพื่อให้คุณไม่หลงทางครับบทเรียนข้อที่2ครับเรามาวิเคราะห์ข้อนี้กัน desire ความปรารถนาหากคุณผู้ฟังได้อ่านหนังสือ Think and Grow Rich จะได้ยินคำว่าปณิธานหรือความปรารถนาเยอะมากทำไมคุณนโปเลียนฮิลเขาถึงเอากฎข้อนี้มาไว้ในหนังสือเล่มนี้2พี่น้องตระกูลไรท์ครับจินตนาการถึงเครื่องบินในยุคที่มนุษย์เดินทางด้วยรถและม้าเฮนรี่ฟอร์ดจินตนาการถึงรถยนต์ในยุคที่ผู้คนใช้เพียงแค่ม้าคุณอีลอนมัสก์ฝันถึงวันที่มนุษย์ไปตั้งรกรากบนดาวอังคารและคุณสตีฟจ็อบส์ฝันถึงโลกที่คนธรรมดาเข้าถึงเทคโนโลยีคุณผู้ฟังสังเกตเห็นอะไรไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เขาเป็นบุคคลระดับโลกเขาฝันในสิ่งที่ผู้คนคิดไม่ถึงครับเขากำลังฝันในสิ่งที่โลกไม่มีทำไมเขาถึงกล้าฝันคุณผู้ฟังกล้าฝันแบบนั้นหรือเปล่าขณะที่คนทั้งโลกมองว่าพวกเขาเพ้อฝันครับแต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าบุคคลที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เขาเพ้อฝันหรือเปล่าเพราะว่าเขาสร้างโลกขึ้นมาเองแล้วครับเขา shape the future to be the present แหละครับและทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองคิดสภาพช่วงเวลาของเราหากเรามีความฝันแล้วมีใครเดินมาชี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณฝันมันเพ้อฝันมากเลยสิ่งที่คุณฝันมันเป็นไปไม่ได้คำถามก็คือคุณผู้ฟังจะกล้าฝันต่อหรือเปล่าคุณผู้ฟังจะกล้าลงมือทำหรือไม่ครับแต่คนประสบความสำเร็จระดับโลกเขาทำนะครับเขากลัวครับแต่เขาทำคนส่วนใหญ่ไม่แม้แต่ที่จะกำหนดนิยามความสำเร็จของตัวเองในข้อนี้ผมชอบมากผมอาจจะอธิบายยาวนิดนึงในหนังสือ Think and Grow Rich ครับเขาบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญเลยก็คือคนคนนั้นจะต้องนิยามความสำเร็จของตัวเองให้ได้ครับเราไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นเป้าหมายของเราเลยมันไม่ควรทำแบบนั้นด้วยเพราะต่อให้คุณจะประสบความสำเร็จมันก็มีแนวโน้มว่าคุณจะรู้สึกว่างเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จที่ยั่งยืนและมีคุณค่ามากที่สุดคุณเองนั่นแหละครับจะต้องกำหนดนิยามความสำเร็จของตัวเองผมก็อาจจะส่งคำถามง่ายๆว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จในนิยามของคุณผู้ฟังคืออะไรข้อนี้เป็นคำถามที่สร้างสรรค์มากผมมีโอกาสได้ถามคนอื่นค่อนข้างบ่อยครับคำถามนี้คนที่เปลี่ยนแปลงโลกได้สุดท้ายแล้วจะมี2 สิ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเขามีความยืดหยุ่นมากพอที่จะเอาชนะคำวิจารณ์ของคนอื่นและยอมรับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าประการที่2พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและความปรารถนาอันแรงกล้าเท่านั้นครับและหากเรามาสังเกตดีๆครับสิ่งที่พวกเขามีตั้งแต่แรกจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เลยเพราะสิ่งนั้นเราเรียกกันว่าความคิดครับแนวคิดข้อที่3ของหนังสือเล่มนี้ครับ imagination การจินตนาการหากพูดถึงจินตนาการครับโค้ดหนึ่งที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ถึงแม้ตอนเด็กๆเราจะแซวกันว่าเฮ้ยมันต้องมีความรู้สิเนี่ยความรู้ทำให้เราได้เกรดดีๆแต่ผมเชื่อว่าพอเราเติบโตมามากขึ้นเราจะเข้าใจแล้วว่าจินตนาการมันสำคัญขนาดไหนในข้อนี้นะครับผมจะสมมุติให้คุณผู้ฟังหากคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามสิ่งที่คุณคิดคุณผู้ฟังจะมีความคิดหรือความเชื่อแบบไหนหากคุณจะไม่มีทางล้มเหลวเลยหากคุณคิดได้แล้วสิ่งนั้นจะไม่ใช่เรื่องสมมุติครับนั่นจะเป็นความจริงที่ท่านจะได้เจอประโยคอันคลาสสิกครับที่ผมพูดไปในตอนแรก Imagination is more important than knowledge knowledge is limited imagination encircles the world จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ความรู้มีจำกัดแต่จินตนาการครอบคลุมทั่วพิภพคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวประโยคนี้ไว้และเรารู้กันทุกคนครับเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในการอย่างรู้และการสร้างแรงบันดาลใจทุกวันนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่จินตนาการสำคัญกว่าข้อเท็จจริงโลกนี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัวครับแม้กระทั่ง1+1อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น2ก็ได้เป็น x ได้หรือเปล่าเป็น y ได้หรือเปล่าเป็นตัวแปรอื่นได้หรือเปล่าโลกนี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัวเลยครับจินตนาการเนี่ยแหละจะเปลี่ยนแปลงสิ่งทั้งหมดเป็นความฝันเป็นไอเดียเป็นโลกในอุดมคติของตัวท่านเองเรามาดูบทเรียนข้อที่5กันครับต้องบอกก่อนว่าในข้อนี้ช่วงหลังๆผมได้ยินคำนี้ค่อนข้างเยอะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องระวัง Are you a decision maker or a procrastinator คุณเป็นผู้ตัดสินใจหรือเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งคุณผู้ฟังสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมการผัดวันประกันพรุ่งมันอันตรายจังหลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้ยินเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งค่อนข้างเยอะมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจหากวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่งเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ทำอีกแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งสำคัญที่เราควรจะทำตั้งนานแล้วเรากลับไม่ได้ท
และเราก็จะไปเสียใจในท้ายที่สุดมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเอาชนะนิสัยนี้ครับในหนังสือ Think and Grow Rich ครับเขาบอกไว้ว่า procrastination หรือการผัดวันประกันพรุ่งเป็นสาเหตุหลักประการหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองการผัดวันประกันพรุ่งหมายถึงการยอมแพ้ในตัวเองครับคุณนโปเลียนฮิลเขาบอกเลยว่าคุณคือคนขี้แพ้ถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่งเป็นประโยคที่ค่อนข้างหนักแน่นแต่มันเป็นเรื่องจริงครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายค่อนข้างบ่อยคุณผู้ฟังท่านหนึ่งเขาเดินมาถามผมว่าเขามีความฝันแต่เขาเจอคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยจนเขารู้สึกเขาไม่กล้าที่จะทำแล้วเขาควรทำอย่างไรตอนนั้นผมใช้เวลาคิดสักพักหนึ่งครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่คำตอบที่ง่ายว่าจะรับมืออย่างไรผมรู้ดีว่าสถานการณ์ที่เรามีความฝันและเจอคำวิพากษ์วิจารณ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายผมจะเล่าเรื่องราวบางอย่างให้ทุกท่านฟังครับตอนที่ผมรู้จักคำว่าความสำเร็จแล้วได้นิยามความสำเร็จของตัวเองตอนนั้นไม่มีใครฟังผมไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ผมทำไม่ใช่ความผิดของพวกเขานะครับมันไม่แปลกเลยที่เขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำถึงแม้เราจะรู้สึกแย่กับความรู้สึกเหล่านั้นก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งสุดท้ายที่เราควรจะทำเวลาเรามีความฝันก็คือไปโต้แย้งกับพวกเขาไปเถียงพวกเขานั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำถ้าเรามีความฝันและเรามัวแต่ไปเถียงกับคนอื่นคุณจะลงมือทำได้อย่างไรคุณจะยิ่งกลัวมากขึ้นสิ่งที่สามารถการันตีความสำเร็จของคุณได้ดีที่สุดก็คือลงมือทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยความจริงจังของคุณผลลัพธ์ที่คุณประสบความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยคือความสำเร็จที่เด็ดขาดที่สุดคือความสำเร็จที่เด็ดขาดมากกว่าคำพูดที่คุณไปโต้แย้งกับพวกเขาดังนั้นเมื่อคุณไม่ผัดวันประกันพรุ่งเมื่อคุณตัดสินใจที่จะลงมือทำมันคือการส่งสัญญาณว่าคุณจริงจังกับสิ่งที่คุณทำและเมื่อนั้นแหละครับผู้คนจะยอมฟังคุณผู้คนจะเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่งคอยแต่คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำหรือวันอื่นค่อยทำมันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าเดี๋ยววันหน้าคุณก็จะผัดวันประกันพรุ่งอีกและคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากและในตอนนี้ครับคุณผู้ฟังกำลังเอาเรื่องสำคัญไปทำในวันอื่นหรือเปล่าคุณกำลังผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งสำคัญในชีวิตอยู่หรือไม่สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณผู้ฟังคืออะไรนิยามความสำเร็จของท่านเป็นแบบไหนครับอาจจะเป็นสุขภาพความมั่งคั่งหรือการมีอิสรภาพในชีวิตนิยามความสำเร็จของเราไม่เหมือนกันในวันนี้ท่านได้ลงมือทำแล้วหรือยังครับคำแนะนำข้อที่ 6 ครับแก่นบทเรียนข้อนี้ก็คือ Mastermind Alliance มีพันธมิตรที่ดีหากให้ผมสรุปสั้นๆก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตครับคุณนโปเลียนฮิลยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์เพราะอะไรในหนังสือเล่มนี้ครับคุณนโปเลียนฮิลเขาได้เขียนไว้ว่าเรามีวิสัยทัศน์เรามีความปรารถนาเรามีศรัทธาเรามีความรู้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราเองก็จะต้องให้ความสำคัญก็คือคุณต้องแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่มีความคิดคล้ายๆกันครับผมมั่นใจมากว่าตอนนี้คุณผู้ฟังพอดแคสต์ผมอยู่คุณจะมี growth mindset คุณกำลังมีกรอบความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จอีกสิ่งหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้ก็คือคุณจะต้องแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่มีความคิดที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนกันครับสมมตินะครับคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จมากเลยแต่คนรอบข้างคุณเป็นคนท็อกซิกเป็นคนที่ไม่ได้อยากประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่กำลังใช้ชีวิตไปวันๆส่วนใหญ่เราจะไปขอคำแนะนำจากคนใกล้ตัวใช่ไหมครับแล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแต่คุณไปขอคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้มีกรอบความคิดแบบนั้นคุณจะได้อะไรกลับมาคุณจะได้ความคิดของคนที่ล้มเหลวกลับมาคุณผู้ฟังอยากได้แบบนั้นหรือเปล่านี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องแวดล้อมตัวเองด้วยความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพหากคุณอยากเก่งขึ้นคุณอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จคุณก็จะต้องไปเรียนรู้กับคนที่มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่คนส่วนใหญ่กลับเอาตัวเองไปเรียนรู้กับกลุ่มคนและความสัมพันธ์เดิมๆซึ่งเขาไม่ได้เก่งไปกว่าคุณเลยหากเราอยากร่ำรวยคุณก็จะต้องไปเรียนรู้กับคนที่ร่ำรวยกว่าเราเขาจะให้แนวทางเขาจะให้ไอเดียให้โอกาสใหม่ๆยกตัวอย่างนะครับหากเราเอาเรื่องของความร่ำรวยไปปรึกษากับคนจนความรวยกับความจนไม่ใช่เรื่องของเงินครับแต่เป็นเรื่องของความคิดหากเราเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคนยากจนเขาก็จะบอกว่าคนที่ร่ำรวยเป็นคนช่อโกงเป็นคนโลภเป็นคนไม่รู้จักพอถ้าอย่างนั้นครับหนังสือเล่มนี้เขาก็จะตั้งคำถามกับถ้าอย่างนั้นแล้วแสดงว่าคนยากจนจะไม่ใช่คนช่อโกงจะไม่ใช่คนโลภจะไม่ใช่คนเห็นแก่ได้ใช่หรือเปล่าแน่นอนครับเรื่องของความร่ำรวยไม่เกี่ยวเลยว่าจะต้องเป็นคนที่ไม่ดีแต่คนที่ยากจนมักจะมองแบบนั้นนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขายังยากจนอยู่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องไปขอบทเรียนจากคนที่เขาร่ำรวยเท่านั้นครับ
มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับคุณนโปเลียนฮิลเขาจึงได้ย้ำไว้เลยว่าคุณจำเป็นมากที่จะต้องเรียนรู้กับคนที่คุณสามารถไว้วางใจได้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกและรู้ในสิ่งที่คุณต้องการรู้จริงๆหากคนใกล้ตัวท่านทำลายความคิดไอเดียความสุขหรือแม้แต่แรงบันดาลใจคุณก็แค่หลีกเลี่ยงที่จะพบปะกับพวกเขาเท่านั้นเองหากคนเหล่านั้นทำลายความสุขของท่านแล้วตัวท่านมีเหตุผลอะไรที่จะพาตัวเองไปอยู่กับผู้คนเหล่านั้นท่านไม่รักตัวเองหรืออย่างไรในข้อนี้สำคัญครับเรื่องของความสัมพันธ์ข้อที่7ครับ subconscious mind เรื่องของจิตใต้สำนึกทำไมจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องที่สำคัญจนต้องมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้คุณนโปเลียนฮิลครับเขาได้เขียนเอาไว้ว่าจิตใต้สำนึกของสมองมนุษย์เป็นเหมือนคลังข้อมูลมหาศาลมันรับบรรจุความคิดและประทับเรื่องราวของคุณและทำงานตามรูปแบบการคิดที่โดดเด่นของคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรในชีวิตจิตใต้สำนึกรับมาทั้งหมดครับใน1วันครับคุณผู้ฟังอินพุตเรื่องราวความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากกว่ากันหากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพัฒนาตัวเองต่อให้ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเนื้อหาที่คุณเรียนแต่ช่วงเวลานั้นจิตใต้สำนึกรับมาทั้งหมดครับผมอาจจะพูดเหมือนสายมูนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของจิตใต้สำนึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ก็เกิดจากจิตใต้สำนึกของเรารับมาทั้งหมดหากคุณป้อนสมองของคุณด้วยวิสัยทัศน์แห่งความมั่งคั่งและความสำเร็จมันก็จะหาทางทำให้เป้าหมายเหล่านั้นเป็นความจริงในท้ายที่สุดหากคุณป้อนความเชื่อมั่นในเชิงลบหากคุณดูถูกตัวเองหากคุณมองว่าคุณมีต้นทุนที่น้อยคุณจะไปประสบความสำเร็จได้อย่างไรจิตใต้สำนึกก็จะเชื่อแบบนั้นครับง่ายแค่นั้นเองดังนั้นจงปลูกฝังความคิดเชิงบวกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณพูดดีๆกับตัวเองเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่าคุณนั่นก็คือการยกระดับจิตใต้สำนึกของตัวท่านเองจงระวังความคิดเชิงลบเพราะแรงกระตุ้นในแง่ร้ายนั้นมันสร้างได้ง่ายมากและทำลายได้ยากในตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังปลูกฝังความคิดความร่ำรวยหรือความล้มเหลวครับลองตอบตัวเองดูใน1วันคุณเอาจิตใต้สำนึกไปเจอกับเรื่องราวแบบไหนมากกว่ากันนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Think and Grow Rich นะครับทั้ง8ข้อเป็นแก่นสำคัญที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังในพอดแคสต์เอพิโซดนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังมีกรอบความคิดเรื่องของความร่ำรวยระดับหนึ่งแล้วถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ผมมั่นใจมากว่าถ้าคุณผู้ฟังฟังมาตั้งแต่แรกความคิดของความร่ำรวยของคุณได้ยกระดับขึ้นมาแล้วนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับผมนำมาจากหนังสือ Think and Grow Rich ถ้าหากคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเข้าถึงอิสรภาพในชีวิตความสุขความร่ำรวยความมั่งคั่งขึ้นอยู่กับความรู้ที่ท่านมีครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันและถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ครับในฐานะทีมงาน The Library และตัวผมเองรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ